มองหาอะไรหรอหรือว่าจะมาแอบดูอะไรอีกเปล่าค่ะหนูมองหาคุณวิค่ะคุณวิอยู่ไหนเหรอคะคุณผู้หญิงอยู่ในห้องนอนของเธอคุณวิไปทำอะไรในห้องนอนหนูอะคะนั่นน่ะสินะคุณผู้หญิงเข้าไปทำอะไรในห้องนอนเธอถ้าเธออยากรู้เนี่ยก็ไปถามเอาสิคุณวิเข้ามาในห้องหนูทำไมอะคะมีอะไรหรือเปล่าคะฉันขอโทษนะที่เสียมารยาทเข้ามาในห้องของเธอเป็นยังไงไปทำงานมาเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยค่ะตกลงคุณวิเข้ามาทำอะไรในห้องหนูเหรอคะใจเย็นๆสิเดี๋ยวคุณผู้หญิงก็บอกเองแหละว่าเข้ามาในห้องนี้ทำไมวันนี้ฉันแวะไปแถวบ้านคุณหญิงแวววันมาฉันเจอยุทธการด้วยนะยุทธการเพื่อนของเธอเขาบอกว่าไม่ได้เจอเธอมาตั้งนานแล้วค่ะพอดีว่าตอนที่หนูย้ายไปอยู่อพาร์ตเมนต์นะคะยุทธการเขาก็หายไปเลยค่ะแล้วหนูไปเจอเพื่อนเขาเห็นเพื่อนเขาบอกว่ายุทธการไปตามชอบรุ่นน้องที่มหาลัยอะค่ะแต่ยุทธการไม่ได้บอกฉันแบบนั้นเลยนะยุทธการบอกกับคุณวิว่าอะไรเหรอคะตั้งแต่หนูดีย้ายออกจากบ้านไปอยู่อพาร์ตเมนต์ผมก็ไปหาหนูดีตลอดแต่เขาก็ไล่ผมตอนแรกผมก็คิดว่าเขาคงรำคาญที่ผมไปตามตื้อเขาแต่ผมก็อดห่วงเขาไม่ได้ผมก็เลยไปแอบดูเขาแค่ได้เห็นว่าเขากลับถึงอพาร์ตเมนต์ปลอดภัยผมก็จะกลับแต่คืนนั้นมีอะไรเหรอผมรอหนูดียันตี 2 กว่าจนผมตัดสินใจว่าผมจะกลับเพราะผมคิดว่าหนูดีคงไปค้างอยู่กับเพื่อนตอนผมเดินออกมาจากซอยผมเจอรถจอดอยู่ข้างทางคันหนึ่งตอนแรกผมก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่ผมดันไปเห็นผู้หญิงในรถคุ้นๆผมก็เลยหันไปมองแล้วผมก็เลยเห็นอะไรเห็นหนูดีจูบกับผู้ชายอยู่ในรถครับเธอเห็นหน้าผู้ชายที่จูบกับนุดีในรถหรือเปล่าผมเห็นหนูดีจูบกับดร.อนิรุทธสามีของคุณนะครับเธอแน่ใจนะแน่ใจครับผมจำได้หนูดีชอบเปิดคลิปดร.อนิรุทธสัมภาษณ์อยู่บ่อยนวลบอกนุดีหรือยังว่าฉันเข้ามาในห้องนี้ทำไมนวลไม่ได้บอกค่ะนวลให้นุดีมารอถามคุณผู้หญิงเองค่ะฉันเข้ามาเอากล้องที่ซ่อนไว้อะกล้องอะไรคะพอดีฉันซ่อนกล้องนี้เอาไว้ตอนที่รุธพาออนอินเข้ามาอยู่ในบ้านฉันซ่อนกล้องนี้เอาไว้เพื่อจะเก็บหลักฐานอะไรไว้ได้บ้างพอออนอินออกจากห้องนี้ไปฉันก็เลยลืมเรื่องกล้องนี้ไปเลยคุณวิคะคือหนูทำไมทำหน้ากลัวเหมือนเห็นผีแบบนั้นล่ะหรือพอรู้ว่ามีกล้องซ่อนก็เลยกลัวเพราะว่ามีความลับอะไรที่ไม่อยากบอกคุณผู้หญิงใช่ไหมนวลอย่าพูดแบบนั้นสินุชดีเขาเป็นเด็กดีเรียบร้อยน่ารักเขาไม่มีอะไรปิดบังฉันหรอกจริงไหมนุชดีแต่นวลไม่เชื่อหรอกค่ะเห็นเรียบร้อยทำตัวเงียบๆแบบเนี้ยมันแรดเงียบค่ะมันฟาดเรียบค่ะคุณผู้หญิงนวล
นวลพูดจริงๆนะคะ คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงก็เห็นมานักต่อนักไม่ใช่หรอคะสันดานมันตอแหลระดับโลกขนาดไหน แต่ถ้าคุณผู้หญิงไม่เชื่อนวลเนี่ยเรื่องกล้องคุณผู้หญิงก็ย้อนกล้องดูสิคะจะได้รู้ว่านวลคิดผิดหรือเปล่า ว่ายังไงล่ะนุดีนวลก็พูดขนาดนี้แล้ว เธอจะพิสูจน์โดยการให้ฉันเปิดภาพดูไหม คือ ถ้าไม่มีความลับอะไรก็ตอบสิ ที่รุธเขารู้ว่าฉันทำอะไรไปไหนอยู่กับใคร เป็นเพราะเธอบอกเขาใช่ไหม คุณวิคะ คุณวิฟังหนูก่อนนะคะ คือ จริงๆก่อนที่เธอจะมานะฉันเปิดภาพดูหมดแล้วล่ะ คุณรุตคะ เมื่อกี้เนี้ยค่ะ หนูเห็นว่ามีเพื่อนของคุณวิมาที่บ้าน เขาชื่อว่าคุณนาฏอะค่ะ คุณนาฏมาเตือนกับคุณวิว่าคุณรุตอาจจะไม่เลิกยุ่งกับคุณออนเองจริงๆอะค่ะ ฮัลโหล คุณเจนจบเหรอคะ ฮัลโหลค่ะคุณรุตเมื่อกี้นี้ค่ะ หนูได้ยินว่าคุณเจนจบโทรมาหาคุณวิ ไม่รู้ว่าคุยเรื่องที่คุณวิจะไปสัมมนาหรือเปล่า แต่ว่าคุณวิหันมาพอดีอะค่ะ หนูก็เลยต้องรีบเดินออกมาก่อน ทีตอนนี้มายืนตัวสั่นเหมือนหมาตกน้ำทีตอนแอบขโมยของเขาไปกินอ่ะทำไมไม่รู้จักกลัวฮะนวลหยุด ขอโทษค่ะ นุดี ถึงเวลาที่เธอจะพูดความจริงกับฉันได้แล้วนะ เธอแอบมีความสัมพันธ์กับรุธตั้งแต่เมื่อไหร่ คุณวิคะ คุณวิฟังหนูก่อนนะคะ คือ เธอไม่บอกฉันใช่ไหม ถ้างั้นฉันขอเดานะ ยุทธการบอกฉันว่าเขาไปรอเธอที่อพาร์ตเมนต์ถึงตี 2แต่เธอก็ยังไม่มา พอเขาจะกลับ เขาเห็นเธอจูบกับรุธ เธอแอบมีความสัมพันธ์กับรุธตั้งแต่เธออยู่อพาร์ตเมนต์แล้วใช่ไหม คุณวิคะ หนูขอโทษค่ะหนูเริ่มคุยกับคุณนุชหลังจากวันที่หนูมาเอาโทรศัพท์ให้คุณนี้ที่บ้านค่ะ แล้วหลังจากนั้น ก็มีอยู่วันหนึ่งค่ะ หนูเลิกทำงานช้า หนูก็มาเจอรถของคุณรุจอดอยู่หน้าที่ทำงานค่ะ สวัสดีค่ะ ผมมีเรื่องไม่สบายใจเกี่ยวกับวินะครับ ผมเห็นว่าหนูเป็นผู้ช่วยของวิ ผมก็เลยตั้งใจมาหาหนู คุณรุจตั้งใจมาหาหนูเหรอคะ แล้วคุณรุจเขาก็ชวนหนูไปทานข้าว ใช่ถ้าหนูไม่ได้มีธุระอะไร เราไปทานข้าวกันไหม แล้วหลังจากนั้นมันก็มากกว่ากินข้าวใช่ไหม คุณพี่ หนูไม่ได้ตั้งใจค่ะคุณพี่ หนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะ คนที่เขาไม่ได้ตั้งใจอ่ะมันก็จะพลาดแค่ครั้งเดียว แต่อย่างเธอไม่ได้นอนกับคุณผู้ชายแค่ครั้งเดียว แบบนี้มันเรียกว่าแย่งผัวคนอื่น เข้าใจไหม นวล ฉันบอกให้เธอเงียบ ฉันขอจัดการเองได้ไหม ขอโทษเถอะคุณผู้หญิง
เธอแอบมีความสัมพันธ์กับรุธตั้งแต่อยู่อพาร์ตเมนต์ เธอพูดความจริงกับฉันได้ไหมนุดี วันที่เธอโดนลุงของเธอไปหาที่อพาร์ตเมนต์ เธอตั้งใจโทรหาฉัน หรือว่ารุธเป็นคนบอกให้เธอโทร หนูตั้งใจโทรหาคุณวิค่ะ ตอนนั้นหนูคิดไม่ออกจริงๆว่าใครจะช่วยหนูได้ หนูก็เลยโทรหาคุณวิค่ะ แต่ถ้าเป็นฉันนะ สิ่งแรกที่ฉันจะทำฉันจะโทรแจ้งตำรวจ เธอควรจะพูดความจริงกับฉันได้แล้วนะนุดี หนูโทรหาคุณรุธแต่ว่าคุณรุธไม่รับสาย หนูก็เลยโทรหาคุณวิ แต่หนูไม่ได้คิดจริงๆนะคะว่าคุณวิจะพาหนูมาอยู่ที่นี่อะหนูไม่ได้คิดเลย พอรุธเขารู้ว่าเธอมาอยู่กับฉันที่บ้าน เขาก็ให้เธออยู่ใกล้ฉัน คอยให้เธอรายงานเขาว่าฉันทำอะไรอยู่ที่ไหนคุยกับใคร แล้วเธอก็โทรรายงานเขาอย่างนั้นใช่ไหม หนูขอโทษค่ะหนูขอโทษค่ะคุณวิแต่หนูไม่ทำอย่างนั้น หนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะทำยังไงอะคุณพี่รู้ไหมคะตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีใครจัดงานวันเกิดให้หนูเลย แต่คุณรุธเป็นคนแรกเลยค่ะ ที่เขาถือเค้กรอจะไว้วันเกิดให้หนู หนูรักคุณรุธค่ะ ถ้าฉันบอกเธอล่ะ ว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ใช่ความรัก เขารู้ว่าเธอเป็นคนสนิทของฉัน เขาก็เลยพยายามทำให้เธออยู่ใกล้ฉันทำให้เธอรักเขา เพื่อจะได้หลอกใช้เธอ เธอจะเชื่อฉันไหม ถึงหนูเชื่อคุณวิ มันก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วค่ะ เพราะเธอท้องกับรุธใช่ไหม คุณวิรู้ได้ยังไงคะ ฉันรู้ได้ยังไงอะมันไม่สำคัญเท่ากับรุธเขารู้หรือยังว่าเธอท้องกับเขาอะ คุณรุธยังไม่รู้ค่ะ ถ้าเธออยากให้เด็กในท้องปลอดภัย เธอห้ามบอกว่าเธอท้องกับเขานะ คุณวิเดี๋ยวก่อน หนูรู้ว่าหนูผิด หนูไม่ควรยุ่งกับคุณรุธตั้งแต่แรก หนูทำตามที่คุณวิสั่งไม่ได้ แต่ลูกของหนูต้องมีพ่อค่ะ เธอรู้ไหมว่ารุธเขาเคยทำผู้หญิงท้องก่อนแต่งงานกับฉัน อะไรนะคะ เธอไม่รู้ละสิ งั้นรู้ไว้ซะ ผู้หญิงคนนั้นเขาท้องแล้วมาบอกฉันที่งานแต่งงาน ผู้หญิงคนนั้นอาจจะตั้งใจท้องกับรุธหรือไม่ตั้งใจก็ได้ เพราะเขาคิดว่าลูกจะล้างรุธเอาไว้ได้ แต่สุดท้ายรุธเขาตัดสินใจแต่งงานกับฉันอยู่ดีเพราะรุธเขารักตัวเอง รักชื่อเสียงของเขามากกว่าลูก และเขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้เด็กคนนั้นเข้ามายุ่งในชีวิตของเขาเลย แต่ตอนที่คุณรุธเขาอยู่กับหนู เขาบอกว่าเขาอยากมีลูก งั้นลองดูไหมล่ะ ถ้าเธอบอกว่าเธอท้องกับเขา เขาจะแนะนำให้เธอไปเอาเด็กออก ไม่จริงอะค่ะ หนูไม่เชื่อว่าคุณรุธเขาจะใจร้าย
แล้วกล้าทำลูกตัวเองได้ลงคอ เลวกว่านี้เขาก็ทำมาแล้ว และตอนนี้เขากำลังจะได้เลื่อนตำแหน่ง ถ้าเขารู้ว่าเธอท้อง เขาจะไม่ปล่อยเธอเอาไว้ เพราะเธอจะเป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้สังคมรู้ว่าคนที่นอกใจไม่ใช่ฉันแต่เป็นเขา และเธอยังทำให้ฉันฟ้องหย่าเขาได้ด้วย ถ้างั้นที่หนูดีท้องก็เท่ากับว่าช่วยคุณผู้หญิงพิสูจน์ความบริสุทธิ์นะสิคะ ที่ฉันไม่ให้เธอบอกรุธว่าเธอท้องอ่ะ ฉันไม่ได้ต้องการหาผลประโยชน์จากเธอกับลูกในท้องของเธอเลย ฉันแค่ต้องการให้พวกเราได้สิ่งที่เราควรได้ นั่นคือความยุติธรรม ผู้หญิงเราไม่ควรจะตกเป็นเหยื่อให้กับผู้ชายที่เรารัก และผู้ชายที่เรากำลังจะเรียกเขาว่าสามี ถ้าอย่างนั้นคุณผู้หญิงจะเอายังไงต่อล่ะคะ นี่แกซ่อนกล้องไว้ในกระเช้าที่เอาไปเยี่ยมคุณรุธอย่างนั้นเหรอ ใช่ พอฉันรู้ว่าพี่ดุจจะออกจากโรงพยาบาลวันเนี้ย ฉันก็เลยหาเรื่องบอกเขาว่า ดอกไม้นี่มันเหี่ยวมันเหม็นแล้วฉันจะเอาไปทิ้ง แต่ความจริงแล้วอะฉันมาเอากล้องที่ซ่อนไว้ในกระเช้ากลับบ้านต่างหาก แล้วแกไม่กลัวเขาจับได้เหรอ ตอนที่แกเอากล้องไปซ่อนที่คอนโดเขายังจับได้เลย ฉันรู้ ฉันก็เลยทำตามแผนเขาทุกอย่างเนี่ยให้เขาตายใจ ว่าฉันจะไม่กล้าทำอะไรตลบหลังเขาอีก เขาถึงคิดไม่ทันไงว่าฉันจะยังกล้าซ่อนกล้องไว้ในกระเช้าเนี่ย แล้ว กล้องของแกเนี่ยถ่ายอะไรมาได้บ้าง ทุกอย่าง ที่พี่รุธทำตอนอยู่โรงพยาบาล ทั้งที่คุยกับลุงเรื่องการเลื่อนตำแหน่งของดร.วิการดาถูกระงับเพราะอะไร พี่รุธวางแผนยังไงถึงได้เป็นผู้บริหารมหาวิทยาลัยแทนดร.วิการดา ชัดทั้งภาพ ชัดทั้งเสียง ถ้าฉันเอาคลิปเนี้ยไปลงโซเชียล ชีวิตของดร.อนิรุทธจะเปลี่ยนไป ฉันก็จะออกจากเกมนี้ได้อย่างผู้ชนะ ฉันไม่ได้โดนทิ้งอย่างที่ไอ้เจนจบรอเหยียบฉัน แต่ว่า ถ้าแกเอาภาพเนี้ยให้ดร.วิกันดาแชร์ดร.วิกันดาก็จะทำให้สังคมรู้ว่านางไม่ได้มีชู้เกมของคุณรุธก็จะพลิกเหมือนกัน แต่ต่างกันตรงที่ แกไม่ได้เป็นคนแชร์แกก็จะไม่โดนคุณรุธตามแค้นที่แชร์เขาแถมแกเนี่ยยังได้ซีนเป็นนางเอกช่วยดร.วิกันดาสวยๆด้วยนะ นั่นแกจะไปไหนอ่ะ ฉันจะย้ายไปอยู่ที่อื่น ขอบใจนะที่ผ่านมาให้ฉันอยู่ด้วย ทำไมอ่ะ แกดีกับผัวแกแล้วเหรอ ยัง อ้าวถ้ายังก็อยู่ที่นี่ก่อนก็ได้นะ แล้วแกจะไปอยู่ที่ไหน ฉันจะไปอยู่ที่ไหนก็ได้ลัก เพราะฉันไม่ใช่คนหักหลังเพื่อน ยังไงก็ต้องมีสักที่ให้ฉันซุกหัวนอน นี่แกจะไม่ฟังเหตุผลฉันเลยใช่ไหม เพื่อนนอนกับผัวเพื่อนเนี่ย มันต้องมีเหตุผลอะไรอีกเหรอ นอกจากคำว่าเลว ต่อให้แกเนี่ยจะนอนกับเขา เพราะแกบังเอิญไปเจอกับเขาที่ผับ จากผับ เลยเถิดกลายเป็นผัว แต่แกเนี่ยได้กับเขาก่อนนางออนอินอีกทำไมแกไม่หยุดวะล่ะ ทำไมฉันจะไม่หยุด ฉันอยากหยุดตั้งแต่นาทีแรกที่ฉันลืมตาขึ้นมาแล้วเห็นว่าผู้ชายที่ฉันนอนข้างๆเนี่ย เป็นผัวเพื่อน แต่พอนางออนอินไง ฉันถึงได้หยุดยุ่งกับรุธไม่ได้อะตอนนั้น ฉันก็ไม่รู้นะ ว่าคุณรุธเขาคิดยังไง แต่ที่ฉันสงสัยเนี่ยทำไมวิมันถึงยังทน
ทั้งที่คุณรุตเนี่ยเอานางออนอินเข้ามาอยู่ในบ้าน วิจะฟ้องก็ได้ แต่วิก็ไม่ฟ้อง ฉันไม่รู้หรอกนะว่าวิกับไอ้อนิรุธเนี่ย มันจะมีเหตุผลบ้าบออะไร แต่ถึงฉันจะรู้ มันก็ไม่ใช่เหตุผลให้แกนอนกับผัวเพื่อน ถึงแม้ว่ามันดูไม่มีเหตุผลน่ะ แต่ฉันอยากให้แกดูที่เจตนาฉันด้วย แกรู้ไหมคุณรุตอ่ะยุ่งกับผู้หญิงมามากกว่าที่แกคิดอีกอ่ะแต่มันไม่เคยมีคนไหนเลยอ่ะที่เขาออกมาเปิดเผยเท่านางออนอินมาก่อนอ่ะ แล้วไง แล้วแกจะบอกฉันว่า ที่แกนอนกับผัวเพื่อนเพราะว่าแกต้องการจะช่วยเพื่อนอย่างนั้นเหรอวะรัก ถึงแม้ว่ามันจะดูเป็นเหตุผลโง่ๆอ่ะแต่ว่าฉันรู้จักนิสัยวิมันไงรุตอ่ะเอานางออนอินเข้ามาอยู่ในบ้านวิก็ยังเฉยอีนางออนอินลากรุตไปอยู่ข้างนอกวิก็ยังเฉยฉันถึงต้องช่วยเพื่อนไง พ่อรัก ยิ่งแกพูดยิ่งทุเรศแต่ยิ่งไม่อยากมองหน้าแกกล้าพูดมาได้ยังไงว่าที่แกนอนกับผัวเพื่อนบอกว่าแกต้องการจะช่วยเพื่อนอะ ทำไมอ่ะในเมื่อแกรู้ว่าผัวเพื่อนมันเลวอ่ะแกก็จะปล่อยให้เพื่อนอยู่กับผัวเร็วๆไปตลอดเหรอแกเห็นเพื่อนตกนรกอ่ะแล้วแกไม่ช่วยเหรอ อย่าว่าแต่ช่วยเพื่อนออกมาจากนรกเลยรัก ต่อให้ฉันต้องตกนรกกับไอ้วิฉันก็จะทำแต่สิ่งเดียวที่ฉันจะไม่ทำเลย คือวิธีที่ดึงเพื่อนออกจากนรกแล้วก็กระทืบเพื่อนซ้ำอย่างที่แกทำ ทำไมอ่ะในเมื่อแกรู้ว่าผัวเพื่อนมันเลวอ่ะแกก็จะปล่อยให้เพื่อนอยู่กับผัวเร็วๆไปตลอดเหรอแกเห็นเพื่อนตกนรกอ่ะแล้วแกไม่ช่วยเหรออะไรนะ แกออกมาจากคอนโดเลิศล้างแล้วเหรอ ฉันทนอยู่กับมันไม่ได้แล้ววิ ฉันไม่อยากเห็นหน้ามัน แล้วที่ฉันโทรมาหาแกเนี่ยเพราะว่ามีเรื่องมันจะเล่าให้ฟัง เพนเข้าไปหาฉันที่บ้าน เขาบอกเรื่องของเธอให้ฉันฟังหมดแล้ว เห็นบอกทุกอย่างแล้วใช่ไหมแล้วเพนได้บอกหรือเปล่าว่าฉันไม่ตั้งใจยุ่งกับรุทเลยนะ เธอไปเห็นรุทเขายุ่งกับนักศึกษา เขาชวนเธอดื่มจนเธอเมา แล้วเขาตั้งใจนอนกับเธอ เพื่อไม่ให้เธอเอาเรื่องที่เขาไปยุ่งกับนักศึกษาไปบอกใคร ถ้าเธอเอาเรื่องที่เขาไปยุ่งกับนักศึกษาไปบอกใคร เขาก็จะบอกฉันว่าเธอนอนกับเขาใช่ไหม วิฉันไม่ได้แต่งเรื่องเลยนะ ฉันไม่ได้ตอแหลเพื่อเอาตัวรอดเลยนะวิ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะเชื่อเธอได้อีกหรือเปล่า เพราะเธอทำให้ฉันเชื่อใจเธอไม่ได้อีกแล้ว แต่ที่ฉันเชื่อแน่ๆก็คือสันดานของรุทเวลาที่เขาทำอะไรเขามักจะได้ประโยชน์เสมอ ฉันจึงมาหาเธอนี่ไง วิฉันรู้นะ ว่าทุกอย่างมันจะไม่เหมือนเดิม แต่ฉันอยากให้เธอเชื่อฉันนะว่าระหว่างผู้ชาย ไม่ได้สำคัญไปกว่าเพื่อนสำหรับฉันเลยนะ
งั้นเธอก็พิสูจน์สิว่าเธอสามารถทำลายผู้ชายคนนี้เพื่อช่วยเพื่อนได้อะ